ค่ะทุกคนอยู่กับแอดจากข่าวแซบฮอตคอสสิบเหมือนเดิมนะคะบอกเลยว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่ดูแล้วหัวใจจะวายเพราะทั้งความรักความแค้นการไล่ล่าและบทสรุปของตัวละครหลายคนถูกอัดแน่นมาแบบไม่ให้คนดูได้พักหายใจกันเลยทีเดียวใครยังไม่ได้ดูเตือนก่อนเลยนะคะว่าสปอยหนักมากลมฟื้นแล้วแต่สิ่งแรกที่ถามกลับไม่ใช่ตัวเองหลังจากถูกยิงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดในที่สุดลมก็ฟื้นขึ้นมาท่ามกลางพี่น้องที่เฝ้าอาการอยู่ข้างเตียงแต่สิ่งที่ทำให้แอดใจหายก็คือคนที่เพิ่งรอดตายมาได้กลับไม่ได้ถามอาการตัวเองเลยคำถามแรกก็คือคุณบรูปลอดภัยไหมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าความรู้สึกที่ลมมีต่อเจ้าหญิงมันไปไกลกว่าคำว่าเป็นห่วงธรรมดามากแล้วแต่ข่าวร้ายก็ตามมาทันทีเมื่อพี่สาวบอกว่าเจ้าหญิงบรูถูกจับตัวไปแล้วลมแทบจะลุกจากเตียงทันทีทั้งที่สภาพร่างกายย่ำแย่มากตรงนี้แอดชอบนะคะเพราะมันสะท้อนว่าตลอดเรื่องที่ผ่านมาลมอาจไม่เคยยอมรับความรู้สึกตัวเองออกมาตรงๆแต่การกระทำของลมชัดกว่าคำพูดทุกอย่างฝั่งเกรซเริ่มเดินเกมสุดท้ายหลังจากทราบข่าวว่าคิงอาร์เธอร์เจ้าชายคาเรลรวมถึงบุคคลสำคัญกำลังเดินทางมาประเทศไทยเกรซรู้ทันทีว่าเวลาของตัวเองเหลือน้อยแล้วถ้ายังไม่ลงมือทุกอย่างอาจพังหมดดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเร่งแผนล้างแค้นและคนที่ต้องชดใช้ก็คือเจ้าหญิงบรูความจริงที่ถูกเก็บมานานฉากที่แอดว่าพีคที่สุดฉากหนึ่งคือฉากที่เกรซกับเจ้าหญิงบรูเผชิญหน้ากันตอนแรกแอดคิดว่าเกรซแค่เกลียดแต่ไม่ใช่เลยค่ะความรู้สึกของเกรซมันลึกกว่านั้นคือความอิจฉาที่สะสมมาหลายสิบปีเกรซบอกตรงๆว่าเธอเคยอิจฉาเจ้าหญิงบรูอิจฉาที่มีครอบครัวมีคนรักมีทุกอย่างพร้อมในขณะที่ตัวเองสูญเสียทุกอย่างไปตั้งแต่เด็กต้นตอของความแค้นและในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยครอบครัวของเกรซคือตระกูลรุสโซตระกูลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏและถูกประหารชีวิตทั้งตระกูลโดยคำสั่งจากราชวงศ์เกรซคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตคนที่ต้องอยู่กับความแค้นมาตลอดชีวิตรอวันกลับมาทวงคืนตรงนี้แอดต้องบอกเลยว่าถึงวิธีการของเกรซจะผิดแต่ถ้ามองในมุมตัวละครเราจะเข้าใจว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นคนแบบนี้เจ้าหญิงบรูยอมตายแต่ไม่อยากให้ใครตายแทนเมื่อรู้สาเหตุทั้งหมดเจ้าหญิงไม่ได้แก้ตัวไม่ได้โต้เถียงกลับพูดเพียงว่าถ้าความแค้นจะจบลงได้ด้วยชีวิตของเธอก็ให้มันจบที่เธอสมเป็นเจ้าหญิงจริงๆค่ะแต่เกรซไม่ได้ต้องการแค่ชีวิตของบรูสิ่งที่เธอต้องการก็คือให้บรูเจ็บปวดเหมือนที่ตัวเองเคยเจอและวิธีที่ดีที่สุดก็คือพรากคนที่เจ้าหญิงรักไปต่อหน้าเกรซรู้ว่าเจ้าหญิงรักวายโยนี่แหละจุดเปลี่ยนของทุกอย่างเกรซจับได้แล้วว่าคนที่อยู่ในหัวใจเจ้าหญิงไม่ใช่ใครแต่คือวายโยดังนั้นเป้าหมายต่อไปจึงกลายเป็นวายโยทันทีเจ้าชายคาเรลเป็นห่วงพี่หญิงสุดหัวใจทางฝั่งราชวงศ์เจ้าชายคาเรลเดินทางมาถึงไทยและต้องการพบวายโยเพราะเจ้าหญิงเขียนถึงวายโยในจดหมายอยู่บ่อยครั้งแต่ยังไม่ทันได้เจอข่าวร้ายก็มาถึงวายโยหายตัวไปแล้วเจ้าชายถึงกับหลุดความกังวลออกมาทันทีว่าหรือวายโยจะไปช่วยเจ้าหญิงคนเดียวกับดักที่ทุกคนรู้ว่าเป็นกับดักเกรซจงใจเปิดสัญญาณติดตามตัวเพื่อให้วายโยตามมาทุกคนรู้ลมรู้ไฟรู้วาทิตรู้ว่ามันคือกับดักแต่ปัญหาคือถึงรู้ว่าเป็นกับดักก็ไม่มีใครยอมปล่อยเจ้าหญิงไว้ระหว่างทางไฟถามลมตรงๆว่าไม่กลัวหรือลมตอบทันทีว่าถึงจะเป็นกับดักก็ต้องไปเพราะต้องปกป้องคนที่รักในที่สุดก็พูดออกมาแล้วค่ะแม้จะไม่ได้หันไปบอกรักเจ้าหญิงตรงๆแต่ประโยคนี้มันชัดยิ่งกว่าคำว่ารักอีกสงครามครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้นเมื่อวายโยเดินออกมาจากที่ซ่อนเกรซก็เตรียมลงมือทันทีองรีเองก็เริ่มกดดันให้เกรซรีบจบเรื่องแต่เกรซไม่ยอมเพราะเธอต้องการเป็นคนลงมือเองสุดท้ายปังเกรซยิงองรีเข้าที่ขาทำเอาทุกคนอึ้งเพราะตอนนี้เกรซไม่เหลือใครอยู่ข้างกายแล้วอองตวนปะทะลูกชายตัวเองจังหวะเดียวกันกำลังเสริมก็มาถึงอองตวนเข้าปิดล้อมพื้นที่และสั่งให้คนร้ายวางอาวุธ
แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือคนที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกลับเป็นลูกชายของตัวเองนั่นก็คืออองรีฉากนี้แอดว่าสะเทือนใจมากเพราะทั้งคู่ต่างก็รู้ว่าถอยกลับไม่ได้แล้วอองรีรีบตัดสินใจยิงใส่อองตวนส่วนอองตวนก็จำเป็นต้องยิงตอบโต้กลายเป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเกรทหนีเข้าป่าพร้อมเจ้าหญิงบลูเมื่อสถานการณ์เริ่มเสียเปรียบเกรทลากเจ้าหญิงหนีเข้าป่าส่วนวายโยเขาตามไปติดๆและนี่คือฉากสุดท้ายของสงครามครั้งนี้วายโยเล่นกับจิตใจเกรซวายโยพยายามพูดพยายามดึงสติพยายามทำให้เกรซเสียการควบคุมซึ่งก็ได้ผลเกรซเริ่มคลุ้มคลั่งเริ่มโกรธเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้วินาทีที่ไม่มีใครอยากเห็นเกรซผลักเจ้าหญิงล้มลงก่อนหันปืนใส่วายโยปังปังเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องวายโยได้รับบาดเจ็บเจ้าหญิงรีบวิ่งเข้าหาและทันใดนั้นปังกระสุนนัดสำคัญที่สุดของเรื่องเขาถูกยิงออกมาเจ้าหญิงบลูล้มลงลมหายใจหยุดนิ่งดวงตาค่อยๆปิดลงท่ามกลางความตกใจของทุกคนไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเองโดยเฉพาะวายโยที่ทำได้เพียงมองคนรักค่อยๆจากไปตรงหน้าวิเคราะห์ตอนจบแอดมองว่าตอนนี้แก่นหลักไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องราชวงศ์แต่คือความรักกับความแค้นเจ้าหญิงบลูเลือกความรักลมเลือกความรักวายโยเลือกความรักแต่เกรซเลือกความแค้นและสุดท้ายความแค้นก็ทำลายทุกอย่างที่อยู่รอบตัวจนไม่เหลืออะไรเลยคำถามสำคัญก็คือเจ้าหญิงบลูสวรรคตจริงหรือไม่หรือผู้สร้างกำลังทิ้งปมไว้สำหรับตอนต่อไปอันนี้แอดยังไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะถ้ายังไม่เห็นการยืนยันแบบชัดๆในละครอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าสวรรคตจริงบอกเลยว่าตอนนี้คือหนึ่งในตอนที่เศร้าที่สุดของเรื่องแน่นอนแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวแซ่บฮอตก็อสซิปไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ